1 minute English with พี่นก A storm in a teacup อ๋อ storm ก็แปลว่าพายุพายุเนี่ยอยู่ในแก้วชาก็จะเป็นแบบ A storm in a teacup อ๋อแปลว่าพายุในถ้วยน้ำชา If you say that the situation is in storm in the teacup, you mean that people are very upset and annoyed about something that is not important and will be soon forgotten. ก็คือว่าถ้าเราพูดว่าสถานการณ์นี้มันเหมือนมีพายุในแก้วกาแฟจริงๆมันหมายถึงว่าเราเนี่ยผู้คนเนี่ยมักจะเครียดมักจะ upset เครียดกังวล annoy รู้สึกไม่พอใจเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยสมมติว่าเราไปเจอเพื่อนที่เพิ่งขับรถชนมาแต่ไม่ได้ชนอย่างรุนแรงแค่แบบไปถอยรถชนแล้วเป็นรอยที่รถนิดนึงเราสามารถพูดสำนวนนี้ได้นะคะ and for example Hey Jack I really think that you'll make a storm in the teacups over this It's just a tiny scratch on the car เฮ้ยแจ็คฉันว่าแกอย่าทำเรื่องเล็กให้ไม่เป็นเรื่องใหญ่เลยได้ปะมันไม่สำคัญอะไรเลยเนี่ยเรื่องเนี้ยไม่ได้แค่รอยขูดเล็กๆบนรถเนี่ยเดี๋ยวก็ไปจัดการออกนิดเดียวก็หายแล้วแกไม่ได้แบบมันไม่เป็นปัญหาสำคัญอะไรขนาดนั้น